นะคะเค้กชิฟฟ่อนช็อกโกแลตคีโตนะคะมีความนิ่มมากๆนะคะแต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะเรามาดูความนุ่มกันนะคะเราก็ปึ๊บเลยนะคะเห็นไหมคะแค่นี้นะคะเราก็จะได้เค้กแล้วนะคะสำหรับคนทานคีโตนะคะเดี๋ยวเราเอาออกกันนะคะเราจะได้เนื้อเค้กนะคะที่นุ่มมากๆเลยนะคะเห็นไหมคะขนาดเค้กคีโตนะคะเราก็ยังได้ความนุ่มนะคะเหมือนเค้กทั่วไปเลยนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะทีมงานรักสุขภาพก็ขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ